Treasure Hunters นักล่าสมบัติสนับสนุนโดยไทยสปายแกดเจ็ตผู้นำเข้าเครื่องตรวจจับโลหะจากประเทศจีนสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียท่านผู้ชมท่านใดสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะจากร้านสปายแกดเจ็ตเพียงท่านบอกว่าเป็นแฟนคลับจากรายการนักล่าสมบัติมีส่วนลดแน่นอนให้ใส่โค้ดส่วนลดคำว่า Eddie จะได้รับส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนรายการนะครับหรือสั่งมาทาง LINE ID ได้ที่ @AABBCC เพียงโชว์รูปคูปองจะได้ส่วนลดทันทีและวันนี้ Treasure Hunters นักล่าสมบัติคุณเอ็ดดี้พาท่านผู้ชมมาล่าสมบัติกันที่ชายหาดในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับและวันนี้ภายในทะเลนี้คุณเอ็ดดี้จะเจอโลหะมีค่าบ้างหรือไม่ไปลุ้นไปชมกันเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เราก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากร้านไทยสปายแกดเจ็ตนะครับ .com ก็เป็นเครื่องตรวจจับโลหะตัวนี้นะครับผม Exploiter นะฮะเป็นเวอร์ชั่น 4 นะฮะตัวนี้วิธีการใช้งานก็นี่ครับเปิดนะครับผมและตัวจับโลหะครับนี่ครับตัวนี้กันน้ำครับ60 เมตรถ้าใครสนใจที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับผมติดต่อมาที่ร้าน thaispygadget.com ได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้เจ้าตัวนี้จะไปเจอโลหะอะไรบ้างตามไปดูนะครับและก่อนการลงไปดำน้ำหาโลหะมีค่านั้นและก็ต้องมีหน้ากากดำน้ำตื้นตัวนี้ครับและวันนี้คุณเอ็ดดี้จะเอาเครื่องตรวจจับโลหะทั้ง2เครื่องนี้ลงไปดำน้ำหาโลหะทั้งคู่พร้อมกันเลยครับและเครื่องมือทั้งคู่นี้เครื่องไหนจะตรวจจับโลหะมีค่าเจอบ้างไปชมกันเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้เสียงโลหะที่ต้องสงสัยก็ดังขึ้นแล้วครับและโลหะชิ้นนี้จะเป็นโลหะมีค่าหรือไม่ไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับโอ้โหท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นโลหะมีค่าชิ้นแรกครับเป็นเหรียญ10ในหลวงรัชกาลที่9ครับก็ถือว่าเปิดเกมได้ด้วยดีนะครับสำหรับคุณเอ็ดดี้สงสัยวันนี้คุณเอ็ดดี้จะพกดวงมาด้วยครับเรามาดูฝั่งคุณเมย์ช่างภาพของเราบ้างครับวันนี้คุณเมย์เป็นนักล่าสมบัติกิตติมศักดิ์เลยครับมาเที่ยวด้วยกันก็เลยมาออกล่าด้วยกันครับไปดูกันว่าวันนี้คุณเมย์จะนำเจ้า PI King เครื่องตรวจจับโลหะใต้น้ำจากประเทศจีนตัวนี้ตรวจจับหาโลหะมีค่าได้หรือไม่ไปลุ้นและให้กำลังใจคุณเมย์พร้อมๆกันเลยครับและสถานการณ์ตอนนี้ท่านคุณเอ็ดดี้และคุณเมย์ก็ยังไม่เจอโลหะมีค่าแต่อย่างใดเลยครับดูเหมือนว่าคุณเอ็ดดี้จะตรวจจับเจอโลหะต้องสงสัยบางอย่างครับเราไปดูกันครับว่าโลหะที่ต้องสงสัยชิ้นนี้จะเป็นโลหะมีค่าหรือไม่
เลยครับท่านผู้ชมและโลหะต้องสงสัยก็อยู่ในกำมือคุณเอ็ดดี้แล้วครับไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับว่าจะเป็นโลหะมีค่าหรือไม่เป็นเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ11 บาทแล้วและตอนนี้คุณเอ็ดดี้ได้โลหะมีค่าไปกว่า11 บาทแล้วครับแต่ดูท่าทางคุณเมย์ยังไม่เจออะไรเลยครับสงสัยคุณเมย์จะพับดูเก็บไว้ที่บ้านแน่เลยครับและแล้วเสียงโลหะที่ต้องสงสัยก็ดังขึ้นมาอีกแล้วครับและโลหะชิ้นนี้จะเป็นทองหรือไม่หรือจะเป็นเงินเหรียญสตางค์หมุนเวียนอีกสักครู่รู้แน่นอนครับและคุณเอ็ดดี้ก็คลืบคลานเข้าไปใกล้ๆโลหะที่ต้องสงสัยเลยครับและโลหะชิ้นนี้ก็น่าจะอยู่ไม่ลึกมากครับและเสียงเครื่องตรวจจับโลหะก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆครับมาเป็นกำลังใจให้คุณเอ็ดดี้และลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะเป็นโลหะที่มีค่าอย่างที่ตั้งใจหวังไว้หรือไม่โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายมากครับโลหะชิ้นนี้ดันเป็นตะปูดอกเล็กๆครับไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมไปลุ้นกันต่อที่โลหะชิ้นต่อไปครับว่าจะเป็นโลหะมีค่าหรือไม่เสียงเครื่องตัวจับโลหะร้องถี่ขึ้นอีกแล้วครับและโลหะชิ้นนี้แน่นอนว่าคุณเอ็ดดี้ต้องหวังว่าจะเป็นโลหะมีค่าแน่นอนครับและจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่โอ้โหไม่ใช่ครับก็ยังเป็นตะปูอีก1 ดอกครับน่าจะเป็นแหวนทองสัก1 วงนะครับและตัดภาพมาที่คุณเมย์ครับบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้คุณเมย์หมดแรงหมดกำลังใจแล้วครับเพราะว่าคุณเมย์ไม่สามารถสแกนเจอโลหะมีค่าหรือว่าโลหะที่ไม่มีค่าเลยสักชิ้นครับแล้ววันนี้คุณเมย์ต้องกลับบ้านมือเปล่าครับดูสภาพคุณเมย์ครับตอนนี้หน้าตาอ่อนแรงแต่แฝงไปด้วยรอยยิ้มครับเพราะหวังว่าวันนี้จะนำโลหะมีค่ากลับบ้านแต่ไม่เป็นไรครับคุณเมย์ถือซะว่ามานั่งกินต้มไก่และปลาร้าสับที่ริมทะเลครับเอาละครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้ผมเอ็ดดี้กับ Treasure Hunters นักล่าสมบัตินะครับผมวันนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมได้ว่าผมพกดวงมาแค่ 50% นะครับผมได้ไปนะฮะโลหะที่มีค่าเนี่ยคือเหรียญ10 บาทครับผมแล้วก็1 บาทเป็น11 บาทครับแล้วก็ตะปู2 ดอกฝาเบียร์ครับ3 ฝาเหล้า1 ฝาและนี่ครับผมลาพันเซลครับอันนี้ฮะสุดยอดครับผมอันนี้ครับลาพันเซลนะฮะแล้วผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนหลักใจดีของผมนะครับร้านไทยสไปแกดเจ็ตนะครับผมถ้าเพื่อนท่านใดสนใจที่จะติดต่อสอบถามซื้อ
เครื่องจับโลหะรุ่นใดกันแล้วแต่นะครับมีตั้งแต่ของจีนอเมริกาออสเตรเลียสนใจสั่งซื้อได้ที่นี่เลยครับผมร้านไทยสปายแกดเจ็ตหรือเข้าไปที่ www.thaispygadget.com นะครับผมและท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาล่าสมบัติกับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมและตอนต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปล่าสมบัติที่ไหนอย่าลืมติดตามชมครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับแย่ตะปูกับฝานะครับผมเราก็จะทิ้งขยะนะฮะจริงครับแล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะประมูลลาบันเซลของผมนะครับเปิดเริ่มต้นที่800 บาทนะครับผมสนใจติดต่อดูนะครับที่แฟนเพจนักล่าสมบัติปล่อยของครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ